ถ้าไม่มีเธอก็ไม่มีฉันถ้าไม่มีกายคงเท่ากับศูนย์ Sensitive Series เพื่อคนเป็นสิวจากจุฬาเฮิร์บ Tempo Hard Skip a bit มึงแม่งปลอม ไม่มีใครอยากทำวงต่อแล้ว แม้แต่บ้านวงที่เคยอยู่ด้วยกัน ก็ไม่มีใครกลับมาเลย ครับวง Mars นะครับ MARS นะครับผมก็แปลเลยก็คือดาวอังคารมันก็จะมีความแบบว่าหลุดโลกมันก็จะมีความที่แบบเหนือธรรมชาติเพราะฉะนั้นกลิ่นอายของวง Mars มันจะมีความเท่มันจะมีความแบบทุกๆคนที่มองมาจะต้องรู้สึกว่าหลงไหลอย่างเงี้ยครับผม ถ้าพูดถึงอินไซต์จริงๆก็คือเป็นความร้อนแรงความเท่ความมัสคูลีนความแข็งแรงนะครับเท่ๆคูลๆนิดนึงครับในชื่อ Mars ในเรื่องเหมือนวงมาเป็นวงบอยแบนด์ที่ดังมากๆอะไรเงี้ยป๊อปสุดๆแล้วก็มีสมาชิก5คนก็คือจุนก็คือพี่นัทนะครับฟิลวิชวลในวงอะไรเงี้ยมีเทมนะครับเป็นหัวหน้าวงคือวิลเลียมนะครับนาโนเป็นเมนแดนซ์นะครับก็คือเลโก้นั่นเองแล้วก็ดีแลนเมนแรปนะครับพี่หงแล้วก็เปเปอร์เป็นออร์เดอร์นั่นเอง เทมอ่ะกำลังฉีกกระดาษหน้าสุดท้าย แล้วเขียนมากับแกทั้งหมดอยู่ไง ครับเลโก้นะครับผมรับบทเป็นนาโนครับจากวง Mars ครับผมก็จะเป็นเด็กอายุ 18 ที่เป็นเมนแดนซ์ของวงเป็นน้องเล็กของวงครับผมที่มีความฝันยิ่งใหญ่มากกับการเป็นศิลปิน personality ของนาโนเป็นคนที่สดใสร่าเริงครับแล้วก็เป็นเด็ก positive เป็นเด็กที่มี energy เยอะมากครับผมแล้วก็เกิดเหตุการณ์บางอย่างละกันที่ทำให้นาโนต้องค้นหาตัวเอง แล้วก็ตั้งคำถามกับตัวเองว่าสิ่งนี้ที่เราอยากเป็นเหมาะกับเราจริงๆหรือเปล่านาโนในวง Mars นะครับเวลาอยู่กับพี่ๆนาโนจะเป็นคนที่ react ใหญ่เป็นคนแบบว่า over อย่างเงี้ยครับผมมันจะมีความที่แบบว่าเล่นหน้าเล่นตาเยอะแสดงสีหน้าท่าทางเยอะอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็เป็นเด็กที่เก็บความรู้สึกเป็นคนสังเกตพี่ในวงจะเป็นคนคอยบาลานซ์ความอิโมชัน a ลของวงครับผมไม่ให้ตึงเครียดเกินไปไม่ให้แบบว่าอยู่ในมูดแอนโทนที่มันเศร้าเกินไปอย่างเงี้ยครับผมก็จะเป็นนาโน ถ้าเกิดในวงจะมีเรื่องมีราวอะไรที่มันเป็นทำให้ติดลบอะไรเงี้ยมันก็นาโนก็จะเป็นคนหนึ่งที่คอยดึงมูดตอนนั้นมาให้มันขึ้นมาเป็นบวกอะไรเงี้ยให้มันแบบมูดสดใสมากขึ้นมากกว่าไปดิ่งดาวกับเรื่องที่มันไม่ค่อยดี ซึ่งความสดใสของนาโนเนี่ยมันจะมาในรูปแบบว่าเชื่อมความสัมพันธ์ของวงไม่ว่าปัญหามันจะเป็นอะไรแบบนาโนก็จะแบบว่าคอยทำให้สถานการณ์มันแฮปปี้มากขึ้นแบบไม่ได้เครียดขนาดนั้นอะไรอย่างนี้ครับ ผมเลโก้นาโนแล้วก็และพี่ผมสุที่มีกิจเดชันนะอยุธยาเมืองเก่าอุทยานเมืองใหม่นะครับนี่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับวันนี้หมดคิวแล้วบ๊ายบายสำหรับนาโนและเลโก้สิ่งที่เหมือนกันเลยคือเป็นตัวแทนความสดใสเป็นคนที่มีอะไรในใจเหมือนกัน แล้วก็เป็นน้องเล็กของวงเหมือนกัน แล้วก็อายุ 18 เท่ากันด้วย แล้วก็เป็นเมนแดนซ์เหมือนกันด้วยแต่ว่าสิ่งที่เลโก้ว่าไม่เหมือนเลยระหว่างของเลโก้กับนาโนคือนาโนจะเป็นคนที่ให้กำลังใจตัวเองอยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ยครับผมเขาจะเป็นคนคอยหา energy จากที่อื่น แล้วก็เป็นเด็กที่กล้าที่จะลองอะไรใหม่ๆผมว่าจริงๆทุกคนอาจจะมองว่าแบบมันอาจจะง่ายนะการที่แบบเลโก้ต้องเป็นนาโนอะไรเงี้ยมันอาจจะแบบเป็นน้องเล็กสดใสเหมือนกันแต่ว่าผมว่าด้วยหลายๆอย่างมันแอบยากเหมือนกันคือถ้าทุกคนได้ดูแล้วทุกคนจะรู้เลยว่าแบบนาโนเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่น่าติดตามมากแล้วก็เลโก้เก่งมากๆที่ทำนาโนออกมาได้แบบทุกคนต้องไปดูนะครับ มันคือความไม่ยากแต่มันยากคือเลเยอร์เราไม่เหมือนกันมันง่ายๆเลยคือเราต้องแสดงยังไงให้คนที่เหมือนเราดูแล้วรู้สึกว่าไม่ใช่เราพอเป็นซีรีส์เรื่องแรกของเลโก้ใช่ไหมครับการที่เลโก้สามารถเตรียมตัวได้ในการรับบทตัวละครนาโนก็คือหาอินสปิเรชันแล้วก็หาเลฟเยอะๆครับผมเราจะต้องไปรีเสิร์ชแล้วว่าคนที่เป็นน้องเล็กในวงเขาจะมีบุคลิกท่าทางอะไรประมาณไหนครับผมที่แบบตามคอนเซปต์จากวงที่เราเห็นแล้วก็พยายามแอบสอบตรงนั้นมาแล้วก็หยิบยื่นตรงไหนที่เรารู้สึกว่าหลายๆวงจะมีสิ่งนี้ที่เหมือนกันสำหรับน้องเล็กแล้วก็ไปหยิบตรงนี้มาแล้วก็พยายามอินพุตให้กับตัวเลโก้เพื่อให้เลโก้บวกสิ่งนี้ปุ๊บแล้วจะเท่ากับนาโนแรกๆผมโดนไปบอกว่าเลโก้เล่นใหญ่เกินไปเลโก้เบาลงหน่อยลูกอย่างเงี้ยเพราะอะไรเพราะในชีวิตนี้ผ่านมาแต่ละครคุณธรรมทุกคนมันไม่รู้ลิมิตตัวเองมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับผมมันก็เลยแบบว่าได้มาลองตัวนี้จริงๆเลยแทบจะเรียกว่าเรียนรู้ใหม่หมดเลยพี่พูดอะไรกับมันอ่ะมันถึงได้ยอมกลับมาทำเพื่อคนอื่นอีกรอบหนึ่งผมรับบทเป็นจุนครับจุนเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองสูงมากแล้วก็ทำอะไรจะไม่ค่อยแคร์สายตาคนรอบข้างสักเท่าไหร่
แบบอยากทำอะไรตัวเองก็จะทำไปเลยเขามั่นใจว่าเขาทำในสิ่งที่มันดีต่อตัวเขาแล้วเขาก็เอาจริงๆเขาเป็นคนที่คิดถึงแต่ตัวเองประมาณนึงแต่ถ้าเกิดเขาแบบรู้สึกว่ารักใครหรือว่าจริงใจกับใครเนี่ยเขาจะซัพพอร์ตคนที่เขารักอย่างเต็มที่มากๆจุนจะเป็นคนที่คิดเร็วและมีไหวพริบมากๆในการแบบวางแผนอะไรต่างๆอย่างนี้คือในเรื่องมันก็จะมีปัญหาอะไรเงี้ยจุนก็จะเป็นคนหนึ่งที่คิดแผนออกมาได้ไวมากๆแล้วก็ทำให้แผนนั้นมันออกมาสำเร็จได้รวดเร็วมากๆจุนในวงจะเป็นแบบวิชวลในวงครับแล้วก็จริงๆจุนจะทำได้ทุกอย่างครับแต่ว่าจะเป็นอยู่ในค่ากลางไม่ได้เก่งไม่ได้โดดเด่นไปด้านใดด้านหนึ่งตัวผมเองในเรื่องคือเป็นคนขี้เกียจมากไม่อยากทำไม่อยากซ้อมไม่อยากทำอะไรจริงๆเราแค่ต้องการที่จะเป็นนักแสดงอะเราไม่ได้อยากเป็นบอยแบนด์ด้วยซ้ำแต่เรามาเป็นบอยแบนด์เพราะเรารู้สึกว่าการที่เราได้มาอยู่กับ4คนนี้ที่มีความสามารถทั้งร้องเก่งเป็น all rounder แรปได้เต้นเก่งมากๆอะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้เราดังไปด้วยกับพวกเขาจุนเป็นคนที่ขี้เกียจแต่หาทางทำให้ตัวเองได้ไปจุดที่ตัวเองต้องการนะครับซึ่งตอนที่ผมรู้ว่าไอเทมมันจะไปต่างประเทศเพื่อไปเดบิวต์คนเดียวผมก็รู้สึกว่าทำไมมันถึงต้องทำแบบนี้ทำไมต้องทิ้งคนที่เหนื่อยกับมันมาไปเอาดีคนเดียวหรออะไรอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกว่าทำไมมึงต้องหักหลังเพื่อนวะจะเป็นยังไงต่อก็อยากให้ทุกคนไปรอติดตามในซีรีส์ครับว่ามันผลสุดท้ายแล้วมันจะเป็นยังไงพูดเลยว่าจุนเป็นคนที่สนิทกับเทมมากที่สุดเหมือนแบบรู้ใจกันเพราะว่าต่างคนต่างมีอะไรในใจจุนเป็นคนที่ฉลาดทันคนแบบว่าแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีมากบริหารเสน่ห์เก่งมากแบบหวานเสน่ห์ไปเรื่อยจุนนะครับเป็นคนกระล่อนครับ เป็นคนกระล่อนแบบว่าดูแบบว่าขี้เกียจดิแลนจะเป็นคนที่ชอบด่าไอจุนมากเพราะเหมือนแบบสะใจไอจุนมันชอบเสนอหน้าแบบสมมติเหมือนมีลูกค้ามาไอจุนก็แบบน้ำไหมครับอ๋อผมชอบสินค้าของลูกค้ามากเลยครับแบบเดี๋ยวใช้ทุกวันเลยอะไรเงี้ยผมจะแบบแอบแซะอยู่ข้างๆแบบไอ้นี่มันหน้า หรือว่าอะไรเงี้ยใช่ก็อารมณ์แบบมันจะกัดกันบ่อยในเรื่องใช่ครับพอได้รู้ว่ารับบทเป็นจุนผมก็เครียดเหมือนกันเพราะมันแตกต่างจากตัวผมมากตรงที่มันอย่างที่ผมบอกครับจุนเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองมากแล้วก็ทำอะไรก็จะทำแบบฉลาดแกมโกงทำทุกอย่างให้ตัวเองได้สิ่งที่ตัวเองต้องการเรียกว่าเป็นคนแบดคนหนึ่งเลยดีกว่าเรื่องที่มันคล้ายๆกันระหว่างผมกับจุนน่าจะเป็นเรื่องการวางแผนแบบเวลแพลนนะครับแบบเวลาจะทำอะไรเราจะมีแผนที่ชัดเจนว่าวันนี้เราจะทำอะไรบ้างอะไรอย่างนี้จุนก็จะเป็นคนอย่างนั้นเหมือนกันที่สมมติจะมีเรื่องอะไรที่เราต้องทำอะไรอย่างนี้มันก็จะมีแผนของมันวางแผนไว้ที่เรียบร้อยแล้วแล้วทุกอย่างมันจะต้องเป็นไปตามแผนคือนัดกับจุนนี่ผมว่าคนละขั้วเลยนะคือนัดคือน้ำแข็งจุนคือไฟเลยนะคือมันน่าจะยากมากในการที่พี่นัทจะต้องแบบเป็นจุนแต่สุดท้ายเขาก็ทำได้อะเขาก็ทำออกมาได้เป็นจุนสุดๆแบบตอนเข้าซีนกับจุนคือผมไม่นึกถึงพี่นัทเลยนะผมรู้ว่าผมคุยกับจุนอยู่อะไรเงี้ยจากนั้นผมก็เลยตั้งสตอรี่บทมันสอดเสือแซนด์วิชสตอรี่อะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยผมก็เลยแบบลิ้นพันเลยนะเมื่อกี้พูดอะไรไปวะสตอรี่แซนด์วิชอะไรไม่รู้งงก็เลยหลุดกันหมดเลยตอนแรกจะไปต่อแล้วไปต่อไม่ได้ไม่ไหวอย่าฝืนด้วยมึงแม่งปลอมเรื่องนี้คงรับบทเป็นดิแลนครับผมก็ดิแลนจะเป็นก้านขวางคอของโลกใบนี้นิสัยก็จะตั้งคำถามกับโลกตลอดแล้วแบบทำไมต้องทำด้วยจะอารมณ์แบบปากแจ๋วอะไรที่ตัวเองไม่ชอบก็จะแบบพูดออกไปเลยอะไรเงี้ยครับดิแลนแบบไม่ชอบการเป็นไอดอลเลยครับแบบดิแลนแค่อยากทำเพลงอยากแรปแค่นั้นการทำเพลงมันทำให้แบบดิแลนมีความสุขดิแลนมันก็เป็นคนที่ปากไวผมก็ยอมใครไม่ได้เหมือนกันก็เลยมันกับผมก็เลยจะทะเลาะกันบ่อยในเรื่องเวลาพูดอะไรก็จะแบบผงผางแบบปากแจ๋วปากไวอะไรเงี้ยซึ่งมันจะเป็นคู่ปรับกับผมพอสมควรไม่ค่อยชอบหน้ากันเท่าไหร่แล้วก็จะมีปากเสียงกันนิดหน่อยในเรื่องอะไรอย่างงี้ผมมันตัวจริงมันจะเป็นไอตีที่แบบนุบนิบซึ่งแตกต่างจากดีแลนมากดีแลนก็คือเขาเรียกว่าอะไรแบบขวานผ่าซากแบบว่าเป็นคนพูดตรงๆแบบว่าพูดประโยคเดียวรู้เรื่องเลยเหมือนด้วยความเป็นแรปเปอร์อะไรเงี้ยเขาก็จะแบบมีภาษาในการพูดที่ค่อนข้างยากอะไรเงี้ยหนึ่งอย่างที่พี่ฮงต้องฝึกเลยก็คือการพูดคำยากๆที่แบบไม่ได้ใช้ในชีวิตประจำวันเท่าไหร่ดีแลนเหมือนเป็นคนที่พูดออกมาจากพจนานุกรมอะไรเงี้ยปัญหาหลักของผมอะคือการพูดครั้งแรกที่ไปเวิร์กช็อปละครูแบบว่าครูฟังเองไม่รู้เรื่องเลยว่าแบบว่าพูดอะไรนะเขาบอกให้ผมแบบหายใจช้าลงมันจะพูดชัดขึ้นซึ่งวันนี้
ทุกวันนี้ผมว่าผมก็ยังพูดไม่ค่อยชัดแหละแต่ก็ผมว่าชัดขึ้นจากวันแรกๆที่ไม่ได้ไปเวิร์กช็อปมาอะไรอย่างนี้สวัสดีครับเบอร์อะไรไม่รู้แบบ085 มึงชอบพี่เขาหรือเปล่า มึงอ่ะต้องฝึกพรางตัวเก่งๆไว้ ถ้าไม่อยากให้คนอื่นจับได้อ่ะต้องรักษาระยะ 5 เมตรเอาไว้ เรื่องนี้ตุ้ยรับบทเป็นเปเปอร์ครับผมในวงนะเปเปอร์จะเป็นรองหัวหน้าวงครับแล้วก็ตำแหน่งในวงเป็น all rounder เหมือนกันเหมือนตุ้ยไรแค่เลยเปเปอร์ก็จะเป็นที่ปรึกษาของคนในวงอะไรเงี้ยแบบว่าเวลาวงมีปัญหาหรือว่าแบบเรื่องนี้ทำยังไงดีหรือว่าแบบเพลงนี้หรือว่าสเตจนี้หรือถ้ามีปัญหาอะไรในวงที่แบบว่าต้องการคนช่วยตัดสินใจอะไรเงี้ยเปเปอร์จะเข้ามาช่วยเปเปอร์เป็นคนใจเย็นครับแล้วก็มีเหตุผลมากๆแล้วก็จะเข้าใจเพื่อนทุกคนว่าแบบเพื่อนทำอย่างนั้นทำไมเพื่อนเป็นอย่างนั้นเข้าใจทางบริษัทเข้าใจทางค่ายเข้าใจทุกอย่างเลยว่าแบบมันเป็นอะไรเพราะอะไรเปเปอร์ในเรื่องจะเหมือนเป็นคนที่คิดว่าแบบตัวเองไม่สำคัญกับวงเท่าไหร่อะไรเงี้ยแบบว่าเราเหมือนในวงไม่จำเป็นต้องมีเปเปอร์ก็ได้เปเปอร์จะเป็นคนที่คอยแบบว่ารักษาความเรียบร้อยมากกว่าเป็นที่ปรึกษาที่ดีเปเปอร์ก็จะเป็นคนที่คล้ายๆเทมตรงที่เปเปอร์เนี่ยจะคอยสังเกตเพื่อนเหมือนกันครับว่าเพื่อนเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยหรือว่าเจอปัญหาอะไรเหมือนแบบโตมีความคิดที่โตมากอะไรเงี้ยใช่ในเรื่องเปเปอร์เป็นคนพูดแบบเบาๆพูดแบบเรียบร้อยอะไรเงี้ยพูดช้าๆอะไรเงี้ยซึ่งแบบตุ้ยเป็นคนพูดเร็วพูดเสียงดังอะไรเงี้ยเปเปอร์อาจจะพูดอะไรที่มันแบบเป็นแก่นสำคัญของประโยคนั้นออกมาเปเปอร์ไม่พูดเยอะเท่าตุ้ยครับเปเปอร์จะพูดมีเหตุผลครับตุ้ยพูดอะไรก็ไม่รู้ครับเปิดแล้วเป็นเบคอนเปเปอร์คือพี่ตุ้ยในเวอร์ชั่นที่นิ่งซึ่งจะมีแต่แค่คนในวงที่จะได้เห็นเนี่ยครับผมแค่จะมีแค่ในไลแคนที่จะได้เห็นพี่ตุ้ยมุมนี้ในด้านของเปเปอร์คือเปเปอร์เป็นออลราวเดอร์ก็จริงแต่ว่าเปเปอร์ยังไม่มีความคิดที่จะอยากเรียนรู้ในด้านการบีทบ็อกซ์เท่าไหร่ในเรื่องเนี่ยเปเปอร์นะครับจะบีทบ็อกซ์ไม่เป็นแต่ว่าตุ้ยก็คือจะบีทบ็อกซ์ตลอดเวลาซึ่งมันก็น่าจะทำให้น้องเขาทรมานพอสมควรนะในซีนก็คือไม่ได้ยินเสียงใครบีทบ็อกซ์เลยแต่พอเขาสั่งคัดปุ๊บก็คือรัวตามนั้นความสุขจริงๆครับชุดมันก็แล้วก็จะขอถ่ายก่อนเนาะก็ดีก็ถ่ายไปแต่เขาเนี่ยคือเป็นกฎเลยว่าเวลาเราอินคาแรคเตอร์แล้วเราห้ามบีทบ็อกซ์ผมอยากให้เลิกกองไวๆเพราะว่าเราไม่ได้เหนื่อยนะแต่ว่าเราอยากบีทบ็อกซ์แล้วคือเปเปอร์ออลราวเดอร์ไม่จริงเพราะบีทบ็อกซ์ไม่ได้ใช่ขออีกทีมาบนเวทีตื่นก่อนคนบูนแป๊บเดียวร่างกายปรับตัวไม่ทันกูรู้เลยหน้ามืดทรงไงพอต้องมันเล่นซีรีส์ที่มันเกี่ยวกับวงที่มันมีจำนวนบุคลิกรวมถึงลักษณะนิสัยที่ไม่ได้ต่างกันมากกับอะไรแค่นี้ครับผมท้ายที่สุดเลยคือโจทย์หลักของซีรีส์เรื่องนี้คือทำยังไงก็ได้ให้5คนนี้ดูไม่ใช่ไรแค่นและต้องเป็นมาจริงๆให้ได้พวกเราเลยทำการบ้านกันหนักมากแล้วก็หาเอกลักษณ์วงหาเอกลักษณ์สิ่งอะไรก็ได้ที่มันดูเปลี่ยนไปไม่ว่าจะทั้งแนวเพลงท่าเต้นบุคลิกนิสัยเนี่ยครับผมไม่ใช่แค่เรื่องคาแรคเตอร์อย่างเดียวก็น่าจะเป็นเรื่องเพลงด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าเพลงของไลแคนกับเพลงของวงมาก็จะไม่ค่อยคล้ายกันเท่าไหร่สไตล์การเต้นในแต่ละเพลงของไลแคนกับมาสก็แตกต่างกันเช่นกันเพราะว่าตอนที่ได้ซ้อมเพลงของวงมาอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกว่ามันยากนะเพราะมันเป็นสไตล์ใหม่ที่ผมก็ไม่เคยเต้นเหมือนกันด้วยโคโรกราฟด้วยเพลงด้วยท่าเต้นผมรู้สึกว่ามันเป็นคนละสีเลยแล้วก็เวลาเพอร์ฟอร์มอะไรเงี้ยทุกคนเพอร์ฟอร์มในฐานะไอดอลอะไรเงี้ยเวลาเต้นแล้วมองเพื่อนๆในซีรีส์มันไม่เหมือนกับในไลแคนอะไรเงี้ยมันดูมีอะไรแบบต่างออกไปดีใจที่ได้เล่นกับเพื่อนๆ5คนด้วยเพราะว่าเป็น5คนที่ใกล้ชิดอยู่แล้วซึ่งนั่นแหละครับมันทำให้บรรยากาศมันดีขึ้นทุกอย่างมันดีขึ้นแล้วก็อยากให้เราจะเล่นมากขึ้นก็จริงๆก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างแปลกใหม่สำหรับผมเหมือนกันเพราะว่าไม่เคยทำงานกับวงด้วยครับความเป็นวงอ่ะมันก็จะมีความแบบเป็นกลุ่มเป็นก้อนอะไรอย่างเงี้ยครับเรารู้สึกว่าน้องๆเนี่ยก็จะมีภาพจำของแต่ละคนอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วพอมาเป็นคาแรคเตอร์อ่ะมันก็จะมีความแบบเขินๆอายๆอะไรเงี้ยก็รู้สึกดีใจที่ได้ร่วมงานกับซีรีส์เรื่องแรกของน้องด้วยอะไรเงี้ยครับแล้วก็รู้สึกว่าการที่ได้มาเล่นซีรีส์ที่มีเพลงเยอะๆได้ไอดอลจริงๆเข้ามาเล่นอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าแบบมันก็ทำให้รู้สึกสมจริง
tempo harder skip a beat ถ้าไม่มีเธอก็ไม่มีฉันถ้าไม่มีกายของเท่ากับสุ